ตอนนี้คือวันที่2 พฤศจิกายน 6:52 นาที213ไม่ต้องไปพูดหรอกมันเป็นสถานที่หมายเลขเฉยๆสามัคคีมันใกล้กับสามัคคี24มันก็บอกว่าเราอยู่ซอยสามัคคี24นะครับเพิ่มนั้นคือมันจะสุ่มสถานที่เลยนะครับตอนนี้หนักใจนะครับ
จากว่าฤดูกาลมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากสู่หน้าหนาวตั้งแต่ที่9 ตุลาคมมาเป็นเวลานานแล้วนะครับฤดูกาลนะครับ สีของข้อความแนวข้อความนี้จะเป็นสีม่วงในขณะที่ต้องการถึงสูงสีของข้อความจะเป็นสีเขียวและความเป็นสีม่วงสีม่วงแทนสีม่วงหมายความว่าเขาต้องจัดแยกที่เป็นสภาพคือสภาพที่มีความเย็นจัดที่อยู่ในอุณหภูมิที่ต้องติดลบ80 องศาจะเป็นถึง80 องศาเลยทีเดียวแต่อุณหภูมิที่เป็นมากอยู่ให้ที่เราไม่สุดนะครับแล้วก็สีเข้มขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะได้หนาวไปเลยครับ10 โมงแล้วนี่หว่า 10 โมงแล้วเว้ยให้ทุกคนไปบ้างครับฝากกดไลค์กดติดตามกดดิ่งกดแชร์ให้เราด้วยนะครับและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหากยอดไลค์ถึง20วันนี้จะมาทำคลิปตอนเที่ยงได้ด้วยนะครับถ้าพอเข้ามาเราก็สามารถทำตอนเที่ยงได้หากยอดไลค์ถึง20กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นเจ้ากับเราวันนี้เราอยู่ยิบทั้งวันเลยครับ